ส้มตำในความรู้สึกแต่ละคนอ่ะมันอาจจะมีภาพหนึ่งนะแต่เราอยากพาไปดูว่าการสับเส้นส้มตำเส้นมะละกอเนี่ยยังสร้างความแตกต่างในรสชาติเลยสับแบบไม่มองมือนะใช่ หรือว่ากินส้มตำมันต้องกินกับอะไรแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะก็มีความตื่นเต้นไปทุกอย่างเลยแล้วจังหวัดที่จะไปอีกจริงๆอีสานนี่น่าสนใจหลายจังหวัดใช่ป่ะแต่เรื่องนี้เรากรุ๊ปปิ้งแค่เรื่องที่เกี่ยวกับส้มตำเอาจริงๆเนี่ยเส้นทางส้มตำเนี่ยทำให้เกิดอาไทยแรปโซดี้รู้ป่ะเส้นทางส้มตำมันคือหนึ่งโอกาสที่เราจะได้เดินทางไปภาคอีสานแล้วเลือกเอาเฉพาะเรื่องที่มันมีเอลิเมนต์ไม่มากก็น้อยเกี่ยวข้องกับจานส้มตำเพราะฉะนั้นเส้นทางส้มตำมันก็เลยคล้ายๆกับว่ามันเหมือนพาเพื่อนๆแวะไปเที่ยวเรื่องราวที่เกี่ยวกับส้มตำในภาคอีสานแต่เราก็เลือกเลาะจากอุดรไปให้ถึงอุบลผ่านอะไรได้บ้างเพราะเรามีดราม่าซีนของเราอยู่ที่อุดรกับอุบลจากอุดรที่เป็นบ้านเกิดเราและพี่น้องเนี่ยเราจะเดินทางไปให้ถึงตรงนั้นน่ะผ่านซิกแซกอะไรได้บ้างเราก็ไปแบบนี้ในหัวนี่มีแต่เฮ้ยเส้นทางส้มตำเราจะไปกินแต่ส้มตำเหรอเราก็ทำอย่างนั้นจริงๆแล้วเราก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะแต่ว่าครั้งที่เราเดินทางผ่านร้านส้มตำต่างๆเนี่ยมันมีส่วนประกอบมากมายที่มันกลายเป็นเส้นทางส้มตำตื่นเต้นมากกับทุกร้านที่เราไปดูอ่ะแล้วถ้าเริ่มต้นของการที่จะหยิบอะไรใส่ครกอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะไม่รู้ว่าตอนเฟิร์นกินส้มตำที่กรุงเทพอ่ะเราจะมีพริกแห้งแล้วก็พริกจินดาใช่ไหมแต่เวลาเรากลับมาที่อีสานเนี่ยมันมีพริกลาวอ่ะที่บริษัทเราเรียกพริกลาวมันคือพริกอุดรอ่ะสีออกเป็นเขียวอ่อนกับส้มอ่อนสีสวยเลยนะมันก็ได้อีกกลิ่นหนึ่งนะเรารู้สึกว่าส้มตำในแบบที่เราคิดอ่ะมันไม่ใช่แล้วมันมีมากเรารู้เรื่องส้มตำ เยอะ น้อยเราอยากพาไปดูว่าเฮ้ยส้มตำจะอร่อยนี่มันอยู่มุมของเส้นส้มตำอ่ะรู้สึกไหมดูแค่ตัวมะละกอดิบก็รู้แล้วขนาดไซส์มันวิธีการสับเดี๋ยวนี้ปูก็ยังรู้เลยว่าไซส์แบบไหนเรียกว่าอร่อยอ่ะอุบลก็ไม่มีอย่างอื่นเลยนะที่เราคิดนะเราคิดแต่เรื่องสับมะละกอจำได้ไหมที่เราเคยเล่าก่อนเดินทางว่าเฮ้ยไปให้ถึงซีนตลาดเทศบาล3นะไปดูป้าคนหนึ่งแกสับมะละกอขายเราลูกมะละกอเนี่ยมันมีเกรนที่ถูกต้องนะเขาจะสับจากตรงนี้ก่อนเหมือนเนื้อใช่เหมือนหั่นเนื้อถูกเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างออริจินอลเนาะตั้งแต่ว่าคิดยังไงถึงไปเอามะละกอดิบในโลกนี้คนอื่นเขาไม่กินมะละกอดิบกันนะคนไทยอ่ะกินครบรสต้องพูดว่างี้นะเป็นคนไม่กิน1 รสมีเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดกลับไปที่วัตถุดิบว่าจะเอาอะไรผสมเอาอะไรผสมมะเขือเทศก็โอ้ที่ใช้อยู่เกิน5 ชนิดอ่ะใช่นะครับสีดามะเขือเครือโอ้พวกนี้สวยอ่ะเครือนี่ชาวบ้านเขาเรียกมะเขือส้มสำหรับใส่ส้มตำนะครับวิตามินซีสูงมากพวกนี้รสชาติมันจะออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับมันไม่เหมือนกับพวกมะเขือสีดานะครับหลายๆร้านส้มตำเอาไปใส่นะครับผสมกันเป็นมะเขือหลากชนิด
มันก็จะช่วยรสชาติส้มตำได้ดี ส่วนใหญ่ก็จะใช้ผสมสีกันเนาะเขียวบ้างแดงบ้างนะครับตำแล้วก็ช่วยในเรื่องของ texture แล้วก็รสชาติ เนี่ยอะไรพระมะเขือเครือเหรอ มะเขือเครือ เขาเรียกว่าอะไร เรียกมะเขือเครือมะเขือส้ม มะเขือส้ม สี ต้อง ดา การ ก็ ซ่อม สวยพี่ดูดิ ไหนดูหน่อย เบิ่มๆเลย นี่เธอเก็บเอาเลยเหรอ เก็บเอาเลยสด ไหนต้นมันอยู่ไหนอ๋อมะเขือเป็นอย่างนี้ นี่ อ้าวจริงๆเขาก็ปลูกกันนี่ไม่ได้ยากใช่ไหม ๆก็ไม่ได้ยาก อ๋อนี่ไง ถ้าพรวนดินซะหน่อย นี่แล้วทำไมเขาต้องปลูกกับดอก ป้าบอกว่าใส่ผงชูรสนิดนึงมันช่วยได้เยอะเลย ใส่ไปที่ดินเหรอ ที่ดินเนี่ยลดน้ำ วันนั้นที่เราไปอ่ะเขาใส่มะเขือเทศ3 สีเลยนะ น้ำมะขามก็ใช้ มะกอก บางสูตร มะกอกนะก็แปลกนะมะกอกเนี่ยกินปกติมันเปื่อนนะ มะกอกปลา แต่พอมันไปรวมกับความเปรี้ยวความหวานความเผ็ด มันก็ช่วย มันตัด พี่จะพูดอย่างนี้ได้ไหมเรื่องของส้มตำเนี่ยไม่ใช่กรุงเทพแล้วก็ไม่ใช่ภาคเหนือ ไม่ใช่ภาคใต้ แต่คนอื่นอยากกินส้มตำที่สงขลามี แต่ว่าเจ้าภาพอะคือเขากินเป็น culture อะอยู่ที่อีสาน จริงๆเราอาจจะต้องมองว่าแบบนี้นะส้มตำอีสานในกรุงเทพที่เรากินอ่ะครึ่งหนึ่งมันคือแบบกรุงเทพ แถวนี้ไม่มีส้มตำที่มันเปรี้ยวโดดนะครับ ส้มตำที่นี่ไม่หวาน ก็เหมือนอาหารเวียดนาม อยู่ที่กรุง มาก เทพ กว่า จริงๆเขาอ่ะ นึก กิ อน อกปะ แบบนี้แหละ อืม เพราะว่าพื้นฐานหลักของเขาปลาร้าจะปลาร้าแบบไหนก็ว่าไป แล้วที่เราไปเห็นไม่ใช่แค่ปลาร้าอย่างเดียวที่เขาทำน้ำปลาร้าให้เรา เขาใช้ปลาร้าหลายๆแบบ เฮ้ย หลาย blend ๆจังหวัดด้วย ไม่เขาเรียกเบรน เบนเดดเบนเดดเหมือนไวน์เลย ไม่และน้ำก็คนละสี พวกป้าๆที่เขาสารหวดให้เราอ่ะ อืม เขาก็เบรนเอ ก็ ง เบลน เติม มันมีความแบบมิกซ์ โลคอลเบรน เพราะฉะนั้นใช่ว่าคนอีสานกินแต่ปลาร้าที่มาจากอีสานนะ ก็ไม่ใช่ เขาก็ดึงมาจากทุกที่ เพราะว่าบางที่ก็เค็มอย่างเดียวนะ บางที่ก็มีติดหวานบางที่ก็กลมกล่อมเขาถึง แต่นั่นมันเป็นวัตถุดิบ mix กัน เนาะมันก็ไม่เป็นไร เอามาจาก ก็ หลย สำหรับ ที่ เขามันแปลว่าวัตถุดิบ มันมีปลาร้าเป็น มากมาย 20-30 อย่างอ่ะ ใช่ อย่างนี้มันคือปลาอะไรนะ ปลาร้าปลานิล ปลานิลนี่เป็นปลานิลที่เป็นปลาร้าแล้วเข้าไปทอด ปลาร้าปลานิลเอาไปทอดค่ะลูกค้า ว่าเขาบอกว่าใส่เครื่องแล้วอร่อยเลย ไปล้างแล้วก็ทอดเขาก็มีวิธีการทำของเขา อันนั้นเอาไปทำอะไรนะ อันนี้ แจ่วพริกสดค่ะ แจ่วพริกสด ใช่ค่ะ แล้วใน 1 2 3 4 ใน 11กระบะเนี่ยไหนขายดีสุด เนี่ยซิกเนเจอร์ของร้านเลยปลากระดี อ๋อ ล้วน ซิกเนเจอร์เหรอไหนขอไปใกล้ๆหน่อยซิกเนเจอร์ กระดีล้วนอย่างดีโลละ120อร่อยสุดขายดีสุด โอ้ยแม่ค้านี่บอกเขาบอกว่าดังสุดน้ำพริกปลาร้าพริกสดปลาร้าพริกสดพี่แค่พริกสดได้หมด ตำส้มตำก็อร่อยนะ อันไหนตำซุปตำอร่อย นี่แหละ ใส่เป็นตอน อันนี้คือไฮไลท์ เขาใส่เป็นตอน การทำน้ำปลาร้าเนี่ยปลาร้ามาอยู่แล้วนะ ไม่ใช่มาทำปลาร้าที่นี่นะ ตัวปลาร้าและน้ำปลาร้าเนี่ยมาจาก3ที่ ถามที่ ปลาร้าที่อร่อย มีบึงการ สุโขทัย สุโขทัยอุทัยธานี ใช่ พวกนี้ติดแม่น้ำทั้งนั้นปลา สุพร ดี รณ ทั้งนั้น ปลา เนอะ ดีสุพรรณ สุพรรณ มันไม่ใช่แค่ปลากระดีอย่างเดียวด้วยมันเป็นปลา ปลาเล็กปลา ปลา น้ เล็ก อย ปลาน้อยปลายอนนะครับที่ถ้า เฮ้ย เกิดเป็นแถว ตลก นี้ มากใช่ปลายอน อือหือ มาจากสุโขทัยอีก อืม ไม่ใช่ปลายอนอุบลนะ ปลายอน จริงๆแล้วปลายอนเนี่ยมันมีเป็นปลาแม่น้ำมันมีอยู่ทุกโซน ไหล อืม แล้วพอไปดูเขาทำอ่ะ มันซับซ้อนอ่ะ That's why ทำไมปลาร้าจึงเป็นหัวใจของภาคอีสาน มันไม่ได้ทำง่ายเลยนะ
ว่ะมันคืออะไรเนี่ยโปรเซสอันนี้คือเขาเริ่มต้นแบบหมายถึงปลาร้า3 อย่างใส่รวมกันก่อน ใช่รวมกัน หมายถึงว่าถ้าเกิดป้าจะไปเลือกปลาร้าแต่ละที่เนี่ยป้าก็ต้องพิสูจน์แล้วว่าปลาร้านั้นน่ะสะอาดและชอบ อันนี้คือวัตถุดิบมันมาเป็นปลาร้าอยู่แล้ว แต่ว่าป้าเอา3 อย่างนี้มาใส่ในหม้อขั้นตอนนี้ต้มเบาๆแบบนี้นานเท่าไหร่ ก็ประมาณเกือบ3 ชั่วโมงค่ะ แค่เอาปลาร้า3 ชนิดไปต้ม แล้วเคี่ยวให้มันสุกเพื่อให้น้ำตาลเข้าไปซึมเนี่ยใช้เวลา3 ชั่วโมงห้ามเปิดไฟแรง แล้วก็เอาออกมาพักให้เย็น แล้วผสมกะปิกับน้ำตาลอีกรอบนึงต้องคนมือ อันนี้แปลว่าชิมได้ยังคะ ได้เลยชิมลองชิมมือเปล่าได้เลย ผมจะต้ม พร้อมที่จะต้มหรือต้มแล้ว นี่ต้มแล้วค่ะนี่ต้มแล้วนั่นตัวต้มน่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะใส่ พร้อมกรอบใส่ปิ๊บส่ง แล้วที่เขาคนเพราะอะไร คนก็ให้น้ำตาลมันละลาย เพื่อความไม่งงคือใส่น้ำตาลมาจากตรงนู้นเสร็จ ตรงนู้นก็ใส่ ตรงนี้ก็ใส่น้ำตาลตัวเดิมอ๋อเพิ่มขึ้น เขาก็เลยต้องมาคนแบบ เอา นี้ เพิ่มรสชาติ สูตรนะฮะ ถ้าตรงกันเราใส่ตรงนั้นเยอะมันไหม้หม้อมันไหม้เราเอาไม่ทัน แล้วก็ใส่กะปิแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดอง ใช่ ใส่แต่น้ำหรือว่าใส่แล้วก็ ใส่ ใส่ น้ำกับหัวมันก็จะมาใส่พริกต่างหาก เขาคนแบบมันก็นักกีฬานะ คนนานมากเพื่อให้มันแบบถ้าเกิดละลายไม่ทั่วปลาร้ามันก็ไม่นัว เขาบอกก็ทำงานอาทิตย์ละ 5 วัน ต้องพัก 2 วันเพราะ มันเหนื่ ค อย นทุกวัน เพราะเหนื่อย ะ มาก แล้วมันต้องกรองเพ คุณ ราะ ลุ ว่า งคุณลุงที่ตรงหม้อก็เหมือนกันก็คน เพ ไม่ ราะว่า งั้น ปลา มันจะ ร้า ไหม้ เนี่ยเกินครึ่งของสัดส่วนที่เขาคนอยู่อ่ะมันคือก้าง แล้วมันต้องกรอง แล้วเมื่อเช้าตอนเราถ่ายเราก็อึ้งกับภูมิปัญญาการกรองของเขาด้วยนะ ไอ้แท่นที่กรองสวยปะ สวย นี่เขาทำอย่างเงี้ย อือฮึ เขาบอกว่าการปรุงมันเกิด at the moment ตรงนั้น แม้กระทั่งน้ำตาลน่ะอึ้งไปเลยเกิดมาไม่เคยเห็นน้ำตาลแบบนี้ว่ะเราเห็นน้ำตาลเป็นคิ้วอะแล้วเป็นสีส้ม อีกก้อนเป็นก้อนสีขาว อีกก้อนนึงของอีกสูตรหนึ่ง อีก ของอีก สู ค ต น ร ห หนึ่ นึ่ง ง texture เหมือน ใส่เต็มขวดเพราะว่า น้ำตาลที่ผสมน้ำตาลทรายแล้ว ที่คนได้ด้วย ชิมไหมเฟิร์น แล้วจะ ได้ค่ะได้ค่ะ เราก็เลยเข้าใจเลย อ๋อ หวานแบบที่ 1 กับหวานแบบที่ ไม่เหมือนกั 2 ปลาร้าแบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 สร้างปลาร้า เบรนของตัวเอง กลิ่นใหม่ นั้น ของ น้ำตาล ตัวเอ ปี๊ ง บแล้วยังมีน้ำตาลทรายอีก ใช่ นะ แล้วน้ำตาลทรายไม่พอน้ำตาลทรายขัดกับไม่ขัดเอามาเบรนอีก เบรนอีกแล้วก็กะปิที่เขาใส่ รสชาติกะปิ ไม่เค็มจัดไม่ได้มีกลิ่นแรงโดด โอเคนะ คือพวกมึงไม่กินกะปิตั้งแต่ตี 5ได้ยังโหดร้ายอ่ะไม่เป็นไรเราก็ มันมีเคียงข้างหน้าป่ะ ไม่มี เพราะว่าเขาซีล มันยังมองไม่เห็นมะม่วงถ้ามองเห็นมะม่วงเราจะเอามาให้จิ้มกับปีมันมองไม่เห็น โอเคนะ มันไม่ได้เค็มโดด ไม่ได้เค็ม ใช่ค่ะใช่ มันเป็นกะปิพื้นบ้าน กะปิธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่เคยลูกปลาที่เราเจอสมุยนะ ไม่ใช่เคยกุ้ง แต่มันคือกะปิตานี้เท่านั้น อือฮึ แล้วเขาบอกเปลี่ยนก็ไม่คืออีก เหมือนเป็นกะปิที่เอาไว้กินกับอาหารเลยอ่ะเขาบอกเอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จิ้มกับมะม่วงเลย ใช่ นะรับ คือจิ้มได้เลยไม่ต้องไป ซึ่ร คลุ ส ก มันไม่เค็มจัด แล้วพอไปเปิดร้านส้มตำเนี่ยมีข้อสรุปด้วยนะฝรั่งกินปลาร้าได้ดีมากไม่ลดกินได้ชอบแต่ไม่กินพริก นี่ต้องไม่เผ็ด ไม่ใช่ว่าเขากินไม่ได้นะ มันไม่เหมือนกะปินะเขากินได้นะอันนี้จบเรื่องปลาร้าก็เป็นเขาเรียกอะไรเลิฟสตอรี่ของเมื่อเช้าที่พี่ได้รับนะโคตรโรแมนติกเลย ถูกใจมาก ถูกใจกรี๊ด ถูกใจ คุ้มที่ตื่นมาแดดที่ ใช่ สี่ แล้วหลงรักปลาร้ามากขึ้นในโปรเซส
ของการทำเนาะไม่แค่จัสปลาร้าที่เรารู้สึกอร่อยอ่ะ อืม โอ้ยเคารพเลยว่าโอ้โห that's why ประเทศไทยโซดังเรื่องอาหารซับซ้อนอ่ะส้มตำเป็นจานที่สามารถปรุงในความเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มให้ออกมาค่อนข้างวาไรตี้ แต่ว่าวัตถุดิบที่จะทำให้เกิดรสชาติเนี่ยแล้วแต่พื้นที่เลย แล้วก็แล้วแต่การหยิบมาใช้สิ่งที่หาได้ แล้วเรามีพาไปเจอเด็กคนนึงไอ้เจ้าเด็กคนนี้ชื่อแจมเนาะ จริงๆเขาเปิดบ้านนาคาเฟ่เนาะขายเค้ก เหมือนแจมเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะพี่อยากรู้เวลาแจมกลับบ้านแล้วแจมตำส้มตำป่ะเพราะคนที่เป็นพื้นเพเป็นคนอุดรเนี่ยพี่ว่ากินส้มตำเกือบทุกมื้ออะแล้วพี่ก็เลยจินตนาการแล้วยังถามทีมว่าเฮ้ยถ้าเราไปบ้านแจมอะแล้วเราเอากล้องไปตามเขาว่าเขากลับบ้านแล้วเขาเปิดตู้เย็นตำส้มตำได้เลยไหมไม่ต้องนัด โอ้โห สีพริก สีมะเขือ ไม่เซอร์ไพรส์เลยนะที่เขาหยิบครกกันนั้นออกมา สวยมาก คือเนี่ยคือไม่เซอร์ไพรส์แต่ตัวเองจะเป็นคนไม่ใช้ครกแบบนี้นะแต่เขาอ่ะจะไปตามหาครกที่เขาเข้ากับบ้านเขาอ่ะเอลิเมนต์ของเขาจะไม่ใช่ครกดินนะแต่เขาตำคล่องแสดงว่าเขาใช้อันนั้นน่ะทุกวันคราวนี้แจมเขาเป็นเด็กเบเกอรี่เนาะเขาก็จะมีการแบบหนูอยากใส่ถั่วอัลมอนด์หนูอยากใส่ถั่วพิตาชิโออะไรแล้วแต่เขาซึ่งเขาตำไปอย่างไวนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเขาก็กินเลย น้ำเสือพริกกี่เม็ดเนี่ย นี่เหรอคะประมาณ ดูเดือด 5-6 เม็ดแล้วก็พริกแห้งเข้าไปอีก อะ แต่ไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะช่วงนี้พริกไม่ค่อยเผ็ดค่ะ จริงๆรสชาติมันเป็นไปตามประสบการณ์ของแต่ละคนนะ คือความชอบในเรื่องรสมันคือแบบหนึ่ง แต่ว่าเวลาที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันเป็นไปตามสิ่งที่ชอบกิน คนกรุงเทพกินส้มตำยังไงพี่ไม่รู้ แต่บ้านพี่อ่ะมีพี่น้องเยอะใช่ไหมแล้วพวกเราอ่ะไปโตที่โรงเรียนประจำเพราะฉะนั้นมันจะมีแค่บางช่วงที่เราได้กลับมาอุดรแถมยังพี่อ่ะเป็นคนที่ได้กลับมาน้อยสุดเพราะว่าพี่อยู่กับยายแต่ทุกคนน่ะจะมีแม่ที่คอยเป็นห่วงเรื่องกินของเราตลอดเพราะฉะนั้นมันมีซีนหนึ่งก็เล่าให้สองคนนี้ฟังว่าทุกคนจะได้รับส้มตำที่ตัวเองชอบเป็นฟรอเซนจากอุดร จากอุดรตลอดเวลาซึ่งทุกคนกินไม่เหมือนกันอ่ะเราก็คิดว่าบ้านอื่นกินแบบนี้เนาะแต่บ้านอื่นไม่เคยกินส้มตำฟรอเซนเรียกว่ากินรสชาติที่ถูกใจแต่เป็นฟรอเซนสำหรับลูกอ่ะลูกกรี๊ดมากกว่าให้ไปกินส้มตำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รสชาติที่ตัวเองชอบจริงๆแล้วเป็นคนรู้จักอีสานน้อยมาก แต่ว่ารู้จักอาหารอีสานผ่านกรุงเทพเพราะฉะนั้นจริงๆการที่แบบได้เดินทางไปแล้วเห็นอะในแต่ละพื้นที่มันมีความเฉพาะไม่เหมือนกันทำให้เปิดโลกเห็นในมุมที่กว้างมากกว่าที่ได้บริโภคในกรุงเทพ ส้มตำมันเป็นหนึ่งดิชในโลกนี้ที่มีชื่อเป็นของตัวเองมีแคตตากรีเป็นของตัวเองมีกรรมวิธีเป็นของตัวเองไม่มีใครสามารถก๊อปส้มตำแล้วเอาไปบอกว่าอยู่ประเทศนั้นแล้วเป็นของเขาได้เพราะฉะนั้นเส้นทางส้มตำของเรามันคือไปพบกับทุกคนและทุกวัตถุดิบที่เกี่ยวข้องกับจานส้มตำ